หาไฟล์ 3D แล้วก็เตรียมพิมพ์ชิ้นงานแล้วนะคะ ต่อมาโปรเซสสุดท้ายก่อนที่เราจะพิมพ์จริงก็จะเป็นการตั้งค่าโปรแกรมปรับแต่งชิ้นงานเบื้องต้นได้ด้วยตนเองนะคะ แล้วก็หัวข้อสุดท้ายก็คือการก็จะพาทุกคนได้เห็นภาพรวมการทำงานของ 3D Printing แบบที่นำไปประยุกต์ใช้ในหลากหลายสาขาค่ะเราก็จะมาเริ่มด้วยการรู้จักประเภทของ 3D เครื่อง 3D Printing ก่อนนะคะ การสร้างวัตถุ 3D Printing ก็คือการสร้างวัตถุด้วยการพิมพ์ทีละชั้นทีละชั้นทีละชั้นจนกลายเป็นชิ้นงานของเรานะคะทำให้เราสร้างโปรโตไทป์ได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ตรงตามความต้องการสร้างรูปทรงที่ซับซ้อนได้แล้วก็คัสตอมไซส์ตามที่เราต้องการได้ค่ะก็ต่อไปก็จะเป็นประเภทของ 3D Printing นะคะที่การจะแนะนำการคู่ใช้กับวัสดุด้วยนะคะ ก็ของวันนี้ที่เราเอามาใช้ก็จะเป็น 3D Printing เบื้องต้นก็คือเครื่อง FDM ค่ะที่อยู่ตรงท้ายโต๊ะนะคะก็หรือเรียกอีกอย่างว่าเครื่องเส้นค่ะเพราะว่าน้องเขาจะใช้คู่กับวัสดุที่เป็นเส้นฟิลาเมนต์ค่ะเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นหรือใช้งานปริ้นงานทั่วไปแล้วก็สร้างเป็นโมเดลต้นแบบได้เร็วแล้วก็ใช้งบประมาณที่ไม่เยอะค่ะต่อมาก็จะเป็นเครื่องเรซินนะคะก็จะใช้กับวัสดุที่มีความเหลวค่ะก็คือน้ำยาเรซิน ใช้ในงานที่ต้องการความละเอียดอย่างเช่นงานเครื่องประดับหรืองานทางหัตถกรรมค่ะต่อมาเครื่องสุดท้ายก็จะเป็นเครื่องที่ใช้ในอุตสาหกรรมนะคะก็คือเครื่อง SLS ค่ะก็จะเป็นเครื่องปริ้นที่มีลักษณะคัสตอมเฉพาะในงานอุตสาหกรรมจะใช้วัสดุที่มีความเฉพาะอย่างเช่นผงไนลอนหรือวัสดุเชิงอุตสาหกรรมนะคะแล้วก็จะมีชิ้นส่วนงานที่ค่อนข้างซับซ้อนกว่าค่ะ หลังจากที่เราทำความรู้จักกับประเภทของเครื่อง 3D Print แล้วนะคะวันนี้เราก็จะใช้เครื่อง FDM ซึ่งเครื่อง FDM เราก็จะมีฟิลาเมนต์ไทป์หลายๆ แบบกันก็จะคัดแต่ตัวที่นิยมใช้กันมาแล้วก็ใช้ไม่ยากมากนะคะโดยแบบแรกก็คือฟิลาเมนต์ PLA ค่ะก็จะมีความใช้งานที่ค่อนข้างง่ายพิมพ์ง่ายแล้วก็ไม่มีกลิ่นราคาถูกมีสีสันหลากหลายค่ะที่เขาชอบนิยมไปพิมพ์เป็นของเล่นนะคะแล้วก็มีแต่ว่าข้อควรระวังก็คือเขาจะทนความร้อนต่ำแล้วก็เปราะแตกง่ายถ้าคิดง่ายๆก็คือเหมือนกล่องอาหารที่สามารถเปิดฝาแล้วก็แตกได้ค่ะความแข็งแรงเขาจะอยู่แค่ประมาณตรงนั้นสามารถพิมพ์เป็นของที่ตั้งโชว์นิ่งๆได้ค่ะก็อย่างของ PLA ก็จะเป็นตัวตรงนี้นะคะสามารถหยิบหรือดูได้นะคะอันนี้ก็จะมีเป็นรถของเล่นแล้วก็เป็นขึ้นต้นแบบเป็นรูปเรือค่ะโอเคค่ะต่อมาก็จะเป็นFilament PG ค่ะก็จะมีความปริ้นยากค่อนข้างปานกลาง ค่ะเขามีการเซตติ้งพิเศษขึ้นมานิดนึงแต่ว่าไม่ยากมากค่ะเป็นวัสดุที่มีการทนน้ำทนแรงกระแทกแล้วก็ยืดหยุ่นกว่า PLA ค่ะเนื่องจากเขามีความลักษณะเป็นเหมือนขวดพลาสติกเลยค่ะก็สามารถปริ้นใสหรือกึ่งใสได้แล้วก็ข้อควรระวังของเขาก็คือเวลาปริ้นงานถ้าเซตติ้งไม่ดีอาจจะมีเส้นใยเกาะงานเขาบ้างแต่ว่าเราสามารถใช้วิธีเบิร์นไฟหรือขัดกระดาษทรายอ่อนๆเขาก็จะหลุดง่ายค่ะแล้วก็อาจจะมีคอนเซิร์นเรื่องการปริ้นติดฐานบ้างหรือการปริ้นแล้วอาจจะทำให้งานละลายฐานบิ่นขึ้นมาบ้างก็ขึ้นอยู่กับการเซตแล้วก็ควบคุมอุณหภูมิเพจเอาค่ะต่อมาก็จะเป็นฟิลาเมนต์ที่ยากขึ้นมานะคะหรือจริงๆก็ยากมากๆค่ะก็คือ ABS ก็จะเป็นวัสดุที่ทนความร้อนแข็งแรงแล้วก็ขัดเงาได้ค่ะละลายด้วยอะซิโตนก็วัสดุอันนี้ก็จะเป็นที่นำไปเป็น surgical guide เยอะสุดค่ะก็เป็นวัสดุที่มีข้อควรระวังก็คือมีกลิ่นฉุนแล้วก็ต้องการความตั้งค่าพิเศษแล้วก็ระหว่างปริ้นเขาอาจจะต้องการควบคุมพิเศษก็เลยนิยมปริ้นในเครื่องปิดหรือเครื่องที่มีการระบายอากาศที่ค่อนข้างดีนิดนึงค่ะก็ยกตัวอย่างก็อย่างเช่นการเปรียบเทียบความแข็งแรงก็คือเหมือนตัวต่อเลโก้หรือว่าส่วนอะไหล่รถยนต์แบบกระจังหน้าอะไรอย่างนี้ความแข็งแรงของเขาค่ะ อย่างสุดท้ายก็คือ TPU ก็จะเป็นวัสดุที่มีความนิ่มแต่ว่าเวลาเซตตั้งค่าปริ้นก็จะค่อนข้างยากค่ะแต่ว่าเวลาเขาขึ้นฟอร์มได้หรือว่าปริ้นงานสำเร็จเราก็ค่อนข้างจะดีใจกับมันมากๆค่ะก็คือมันสามารถเป็นเหมือนเคสที่นิ่มบิดได้ค่ะแล้วก็ยืดหยุ่นไม่ค่อยฉีกขาดรับแรงกระแทกได้เยอะค่ะข้อควรระวังก็คือการแค่พิมพ์ช้าๆแล้วก็ใช้พัดลมเป่าน้องเขาดีๆค่ะ โอ
โอเคค่ะแล้วก็มาทำความรู้จักฟิลาเมนต์แล้วนะคะก็คือการเลือกฟิลาเมนต์ให้เหมาะกับวัตถุที่เราจะปริ้นก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันค่ะเราจะได้ใช้กับประเภทชิ้นงานที่เราต้องการได้ถูกต้องค่ะเราก็เลยจะต้องแบ่งประเภทฟิลาเมนต์ให้ถูกแล้วก็เลือกใช้ให้ถูกต้องค่ะหลังจากที่เรารู้จักกับประเภทเครื่องปริ้นแล้วก็ฟิลาเมนต์แล้วนะคะเราก็จะมารู้จักกับไฟล์นามสกุลไฟล์ที่จะมาใช้เกี่ยวกับ 3D Print ค่ะก็มันจะมีนามสกุลไฟล์ที่ทุกคนคุ้นหน้าคุ้นตาตั้งแต่คราวที่แล้วก็คือนามสกุลไฟล์ .html ก็จะเป็นนามสกุลไฟล์ที่นิยมที่สุดแล้วก็เป็นนามสกุลไฟล์พื้นฐานในการที่จะโหลดไฟล์ 3D Print ค่ะหรืองานโมเดล 3D แล้วส่วนต่อมาก็จะเป็นนามสกุลไฟล์ที่ advanced หน่อยก็จะเป็นนามสกุลไฟล์ที่เห็นในพวกงานโมเดลฟิกเกอร์หรือ art toy ค่ะก็คือนามสกุล .obj ก็จะเป็นไฟล์ที่มีรองรับสีแล้วก็ texture ค่ะแต่ว่าขนาดไฟล์จะค่อนข้างใหญ่แล้วก็นามสกุลไฟล์สุดท้ายที่จะเห็นก็คือ .tmf ค่ะก็เป็นไฟล์รูปแบบใหม่เป็นไฟล์ที่สามารถเข้ามาในโปรแกรมสไลเซอร์โดยที่เราไม่ต้องตั้งค่าอะไรมากมายก็ export เป็น G code ได้แล้วค่ะเพราะว่าเขาตั้งค่าพื้นฐานในการพิมพ์มาให้เราบ้างแล้วส่วนใหญ่ไฟล์นี้ก็จะเห็นในตามเว็บของโมเดลที่เราหาไฟล์ฟรีมาพิมพ์ค่ะเพราะว่าเขาจะมีตั้งค่าแนะนำมาให้เบื้องต้นแล้วก็จะเป็นนามสกุลไฟล์ .tmf ค่ะโดยทั้ง3ไฟล์นี้สุดท้ายเราก็จะเข้าโปรแกรมสไลเซอร์แล้วก็ export มาให้เป็นไฟล์ G code ค่ะเพื่อไปส่งต่อเข้าเครื่องพิมพ์งานค่ะหลังจากที่เรารู้วัสดุแล้วก็โปรเซสต่างๆนะคะเราก็จะมาลองไล่เรียงลำดับของโปรเซสการทำ 3D Printing ค่ะก็คือเราก็จะเริ่มจากการมีไฟล์ 3D Printing ที่มีนามสกุลไฟล์3สกุลที่เราแนะนำไปนะคะแล้วก็เข้าสู่การเข้าโปรแกรมสไลเซอร์หรือโปรแกรมปรับแต่งชิ้นงานค่ะแล้วก็โปรเซสต่อมาก็คือการตั้งค่าโดยเดี๋ยวจะมีการสอนโปรเซสการตั้งค่าโปรแกรมสไลเซอร์อีกนะคะก็จะมีการปรับแต่งเลเยอร์ infill support temperature เดี๋ยวเราจะพาไปเรียนรู้ในสเต็ปต่อไปนะคะสเต็ปต่อมาก็หลังจากเราสไลเซอร์ได้เราก็จะ export เป็น G code พอส่งเป็น G code เข้าเครื่องปริ้นด้วย SD card หรือ USB หรือ Wi-Fi แล้วเราก็จะเข้าสู่กระบวนการคือรอปริ้นชิ้นงานแล้วค่ะหลังจากที่ชิ้นงานปริ้นเสร็จเราก็อย่าใจร้อนที่จะแกะงานนะคะเราก็ต้องรอโปรเซสในการที่เขาให้เขาเย็นตัวนิดนึงไม่ฉะนั้นงานก็อาจจะมีการบิดรูปเสียทรงได้ค่ะโอเคค่ะต่อมากันก็จะพาทุกคนไปหาไฟล์ 3D กันนะคะหรือว่าอยากลองปริ้นอะไรกันใหม่ๆนอกจากอาทิตย์ที่แล้วหรือว่าทุกคนอยากกลับลองไปใช้ AI เจนเหมือนอาทิตย์ที่แล้วก็ได้ค่ะตามพร้อมที่ทุกคนต้องการค่ะโปรแกรมแรกนะคะก็จะเป็น Maker World ก็คือจะเป็นโปรแกรมที่การแนะนำที่สุดค่ะก็ได้มีส่งเป็นลิงก์ผ่านทางเมลแนะนำทางเมลไปแล้วนะคะก็จะมีไฟล์ที่หลากหลายแล้วก็โหลดใช้ง่ายค่ะแล้วส่วนใหญ่ก็ไฟล์นี้ก็จะเป็นไฟล์ฟรีแต่เป็นค่อนข้างมาตรฐานค่ะแล้วก็มีเว็บอีก4เว็บที่มาแนะนำเพิ่มเติมนะคะ2เว็บบนแรกก็จะเหมือนเว็บ Maker World เมื่อกี้นะคะแต่ว่าก็จะมีความหลากหลายของประเภทชิ้นงานอยู่ค่ะแต่ว่าไฟล์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไฟล์มาตรฐานแล้วก็ไฟล์ฟรีค่ะส่วนไฟล์ตรงทางด้านซ้ายล่างเว็บทางด้านซ้ายล่างก็คือ Make Mini Factory ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานฟิกเกอร์หรือ Art Toy ค่ะแต่ว่าของเว็บนี้ส่วนใหญ่จะเสียเงินนะคะในการซื้อไฟล์ของโมเดลมาสักตัวหนึ่งแต่ว่าเราซื้อครั้งหนึ่งแล้วก็สามารถใช้ได้ต่อเนื่องไปยาวๆเลยค่ะแล้วก็เว็บสุดท้ายที่อยู่ฝั่งด้านขวามือล่างนะคะก็คือ GetCat ก็จะเป็นเกี่ยวกับทางด้านเอนจิเนียร์นิดนึงก็จะเป็นอะไหล่อุปกรณ์ทางวิศวกรรมหรือทางด้านเฉพาะค่ะที่เราอาจจะทางที่บ้านอาจจะแบบของอะไหล่หลุดอะไหล่หายหรืออะไรเราสามารถหาไฟล์จากที่นี่แล้วก็โหลดซื้อไฟล์มาแล้วก็ปริ้นมาใหม่ได้ค่ะเพราะว่ามีวัสดุทางวิศวกรรมที่เราปริ้นได้โอ
โอเคค่ะก่อนที่ทุกคนจะไปหาไฟล์นะคะกันก็จะมีอธิบายเว็บสไลเซอร์นิดนึงนะคะเว็บสไลเซอร์ก็คือโปรแกรมแปลงไฟล์ 3D ให้เป็นคำสั่งเครื่องปริ้นค่ะโดยที่วันนี้เราใช้เครื่องปริ้นของ Bambu Lab A1 นะคะเราก็เลยจะใช้โปรแกรมสไลเซอร์ของ Bambu Studio ค่ะก็เป็นโปรแกรมที่มากับเครื่องก็จะใช้งานง่ายแล้วก็เข้ากับเครื่องได้ดีค่ะเลือกใช้ไม่ยากส่วนโปรแกรมที่2เป็น Orga Slicer ก็จะเป็นโปรแกรมที่เป็น Third Party สามารถใช้เครื่องพิมพ์ได้หลายรุ่นค่ะเขาจะมีฟังก์ชันให้เราเลือกสเปครุ่นแต่ละแบรนด์ที่เราใช้แล้วก็เซตค่อนข้างง่ายพอๆกับ Bamboo Studio ค่ะแต่แค่ว่ามันก็ Third Party ใช้ได้หลากหลายแบรนด์มากกว่าแล้วก็เซตกับเครื่องหลากหลายแบรนด์ได้ค่ะส่วน2โปรแกรมข้างหน้า Ultimate Maker กับ Push Slicer ก็จะเป็นโปรแกรมเฉพาะของแบรนด์เครื่องปริ้นเหมือนกันค่ะแต่ก็ใช้ใน Third Party ได้แล้วก็ใช้งานง่ายในของเครื่องแบรนด์นั้นๆค่ะโอเคค่ะต่อมาก็เป็นสไลด์ workflow นะคะช่วงนี้ก็จะให้ทุกคนได้ใช้เวลาในการหาไฟล์งานปริ้น 3D นะคะหรือจะสร้างไฟล์จาก AI ก็ได้ค่ะถ้าใครไม่มีไอเดียอะไรก็สามารถเรียกพวกเราไปดูได้ช่วยดูได้นะคะให้เวลาได้20นาทีค่ะเลือกไฟล์กันได้ค่ะเปิดเข้าไปสักใครจะตาม โอเคค่ะเดี๋ยวกันจะเปิดเว็บของ Maker World สอนดาวน์โหลดสักนิดนึงนะคะอันนี้ก็จะเป็น Maker World นะคะโดยปกติก็สามารถเข้าดูที่ได้ All Model ค่ะได้เข้าเว็บลองเข้าเว็บกันได้นะคะถ้าลองเข้าเว็บกันได้ก็ลองเข้าตรง All Model แล้วก็ดูแถบตรง Category ตรงซ้ายมือนะคะก็จะมีแบ่งจำประเภทของงานโมเดลที่เราอาจจะใช้ได้ถ้าอย่างเป็นพวก tool ก็จะเป็นของที่สามารถหาใช้ปริ้นมาใช้กับในชีวิตประจำวันได้ค่ะจะมี medical tool ลองหาไฟล์ปริ้นกันดูได้ค่ะถ้าสมมติต่างกันก็จะมี following ที่ชอบใช้ก็จะมีแนะนำของคนนี้นะคะการจะลองดาวน์โหลดเป็นตัวอย่างนะคะสมมติว่าถ้าการอยากดาวน์โหลดเป็นอันนี้ดิสคันบอกเราก็จะดูสั่งเราให้คุณอ๋อโอเคค่ะนั่นก็จะเลือกไฟล์แล้วก็ลองกดดาวน์โหลดใน Bamboo นะคะเป็นดาวน์โหลดเป็น STL หรือว่า 3MF ก็ได้ค่ะนี่นะคะโอเคค่ะก็จะดาวน์โหลดเป็น All Model โอเคค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดในโปรแกรม Bamboo อีกทีนะคะถ้าใครเข้าโปรแกรมได้แล้วก็ลองกด Add Model เข้ามาได้นะคะก็จะเป็นอยู่ในแถบฝั่งด้านบนขวามือค่ะที่เป็นรูปกล่องสีขาวกด Add ไฟล์ที่เราเลือกได้เลยค่ะของกันก็จะใช้ไฟล์จาก STL ของพี่พีเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะนี่ค่ะเป็นมันดูข้ามเซฟแล้วก็แบบแอบดูแอบดูไปกันโปรแกรม Slicer ก็จะเป็นโปรแกรมที่เหมาะกับคนใช้โน้ตบุ๊กมากกว่า iPad นะคะก็คนที่มี iPad ก็ส่งเป็นไฟล์ STL ให้หนูก็ได้ค่ะแล้วก็ลองดูโปรเซสคร่าวๆไปนะคะ